ข้อความถูกบันทึกเมื่อหลายพันปีก่อนในพระคัมภีร์ครับพระองค์ประทับอยู่เหนือวงกลมของแผ่นดินครับข้อความนี้เขียนเมื่อ700ปีก่อนคริสตกาลครับชี้ให้เห็นว่าโลกมีลักษณะเป็นทรงกลมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง GPS เล่าเรื่องวันนี้เราจะมาพาคุณย้อนเวลาไปยังเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์และการเชื่อมโยงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนข้อแรกครับเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างการสร้างโลกครับพระคัมภีร์กล่าวถึงการสร้างโลกใน6 วันโดยพระเจ้าและการสร้างมนุษย์ในวันที่6ประมาณ 6,000 ถึง 10,000 ปีก่อนครับซึ่งถือเป็นความเชื่อทางศาสนาแต่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าโลกมีอายุประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อนถูกไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นข้อ2การหลบหนีจากอียิปต์ตามพระคัมภีร์การหลบหนีจากอียิปต์เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าให้โมเสสนะครับพาคนของพระองค์เนี่ยออกจากบ้านนะครับการเป็นทาสในอียิปต์อะไรแบบนี้เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นประมาณ 1,446 ปีก่อนคริสตศักราชตามการคำนวณทางประวัติศาสตร์จากข้อมูลในพระคัมภีร์นะครับข้อที่3ครับการสร้างพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มการสร้างพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มนะครับตามบัญชาของกษัตริย์โซโลมอนเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี957ก่อนคริสตศักราชตามหลักฐานทางโบราณคดีที่พบในกรุงเยรูซาเล็มเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกคือข้อที่4ครับการพิชิตเยรูซาเล็มโดยกษัตริย์ดาวิดครับกษัตริย์ดาวิดยึดเมืองเยรูซาเล็มจากชาวเยบุสนะครับและทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอิสราเอลในประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตศักราชก็คือประมาณ 3,000 ปีที่ผ่านมาข้อ5ครับการถูกทำลายของกรุงเยรูซาเล็มกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยถูกทำลายในปี586ก่อนคริสตศักราชโดยกองทัพของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์นะครับแห่งบาบิโลเนียข้อที่6การเกิดของพระเยซูคริสต์เกิดในระหว่าง6 ถึง 4 ปีก่อนคริสตศักราชในเมืองเบธเลเฮมของยูเดียนะครับในปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอิสราเอลข้อ7การรับบัพติศมาโดยพระเยซูนะครับพระเยซูถูกบัพติศมาโดยยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนในช่วงประมาณ 20-30คศนะครับข้อที่8การทรยศของยูดาสนะครับยูดาสทรยศพระเยซูและขายพระองค์ให้กับผู้นำศาสนาในปี30-33คริสตศักราชนะครับข้อที่9การตรึงกางเขนครับพระเยซูถูกตรึงกางเขนในกรุงเยรูซาเล็มประมาณ30-33คศข้อที่10การฟื้นคืนครับหลังจากการตรึงกางเขนพระเยซูฟื้นคืนพระชนในวันที่3ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในคริสตศาสนาและมีการเฉลิมฉลองในวันอีสเตอร์ครับข้อที่11การตั้งราชอาณาจักรอิสราเอลเกิดขึ้นเมื่อกษัตริย์ซาอูลได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลเมื่อประมาณ 1,050 ก่อนคริสตศักราชโดยอาณาจักรนี้รวมชนเผ่าต่างๆของอิสราเอลนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันตามการนำของพระเจ้าเมื่อประมาณ 3,075 ปีที่แล้วข้อที่12การสร้างพระวิหารที่2ในกรุงเยรูซาเล็มครับการสร้างพระวิหารที่2ในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเริ่มต้นในปี516ก่อนคริสตศักราชโดยภายหลังการกลับมาของผู้คนจากการถูกกวาดต้อนในบาบิโลเนียพระวิหารนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของอิสราเอลจนกระทั่งถูกทำลายในปี70คศก็คือประมาณ 2,541 ปีที่แล้วข้อที่13การทำลายพระวิหารที่2ครับพระวิหารที่2ในกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายในปี70คริสตศักราชโดยกองทัพโรมันภายใต้การนำของจักรพรรดิติตัสนะครับเหตุการณ์นี้ถือเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของอิสราเอลเหตุการณ์นี้ก็ประมาณ 1,955 ปีที่แล้วข้อที่14สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในยุโรปครับกระจายและแพร่กระจายแล้วครับหลายทางเดินทางไปยังนักบุญเปาโลในศตวรรษที่1นะครับนักบุญเปาโลเดินทางไปยังหลายประเทศในยุโรปเพื่อเผยแพร่คำสอนของพระเยซูก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,915 ปีถึง 1,975 ปีที่แล้วนะครับข้อที่15การเขียนพระคัมภีร์ฉบับใหม่การเขียนพระคัมภีร์ฉบับใหม่เกิดขึ้นในช่วง45ถึง100คศนะครับซึ่งประกอบด้วย4พระคัมภีร์เล่มหลักได้แก่มัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นรวมถึงจดหมายต่างๆที่เขียนโดยอัครสาวกเนาะก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 1,980 ปีที่แล้วข้อที่16การสังหารเด็กทารกในเบธเลเฮมนะครับตามพระคัมภีร์การสังหารเด็กทารกเนี่ยเกิดขึ้นใน4ปีก่อนคริสตศักราชโดยกษัตริย์เฮโรดสั่งให้ฆ่าเด็กทารกชายทุกคนในเมืองนะครับเพื่อพยายามป้องกันการเกิดของพระเยซูครับเมื่อประมาณ 2,029 ปีที่แล้วข้อที่17การตั้งศาสนาจักรในกรุงโรมครับศาสนาจักรคริสต์ในกรุงโรมนะครับถูกตั้งขึ้นในช่วงประมาณ1คศนะครับผ่านการเผยแพร่ของนักบุญเปโตรและนักบุญเปาโลโดยการประกาศศาสนาคริสต์ในโรมเริ่มต้นเนี่ยช่วงศาสนาคริสต์ยังเป็นศาสนาที่ผิดกฎหมายอยู่ในตอนนั้นนะครับก็ประมาณ 1,915 ปีที่แล้วข้อที่18การเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูครับพระเยซูเสด็จสู่สวรรค์หลังจากการฟื้นคืนพระชนในช่วงระหว่าง30-33ใช่ไหมครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูเขามะกอกเทศนะครับใกล้กรุงเยรูซาเล็มเมื่อประมาณ 1,992 ถึง 1,995 ปีที่แล้วข้อที่19การเขียนหนังสือวิวรณ์ครับหนังสือวิวรณ์หรือที่รู้จักกันในชื่อการเปิดเผย
ถูกเขียนขึ้นโดยนักบุญยอนในช่วงปี 90-95 คริสตศักราชเป็นคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับอนาคตและการสิ้นสุดของโลกประมาณ 1930-35 ปีที่แล้วข้อที่ 20 ครับการประหารชีวิตของนักบุญเปโลเนี่ยถูกประหารชีวิตในกรุงโรมปี 64 คริสตศักราชนะครับโดยการตัดสินใจของจักรพรรดิเนโรนะครับนักบุญเปโตรเนี่ยถูกพึงกางเขนในลักษณะเหมือนกับกลับหัวอย่างเงี้ยครับเนื่องจากเขาขอให้ได้รับการประหารในลักษณะนี้ประมาณ 1911 ปีที่แล้วข้อที่ 21 การเริ่มต้นของอาณาจักรโรมันการก่อตั้งอาณาจักรโรมันโดยจักรพรรดิออกุสตุสนะครับในปี 27 ก่อนคริสตศักราชเนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญในประวัติศาสตร์ยุโรปเนื่องจากจักรวรรดิโรมันเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปยังโลกตะวันตกประมาณ 2,052 ปีที่แล้วนะครับสถานที่ก็กรุงโรมแล้วก็อิตาลีข้อที่ 22 การสังหารนักบุญสตีเฟนครับนักบุญสตีเฟนเนี่ยถือเป็นมรดกสักขีคนแรกของคริสตศาสนาโดยเขาถูกหินขว้างจนเสียชีวิตในกรุงเยรูซาเล็มในช่วงประมาณ 34 คริสตศักราชเหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการขยายตัวของการข่มเหงศาสนาคริสต์ในช่วงแรกครับก็ประมาณ 1,991 ปีที่แล้วข้อที่ 23 การเดินทางเผยแพร่ศาสนาคริสต์ของนักบุญเปาโลนะครับนักบุญเปาโลเดินทางไปยังหลายพื้นที่ในเอเชียไมเนอร์นะครับแล้วก็ในยุโรปเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในช่วงศตวรรษที่ 1การเดินทางนี้ทำให้ศาสนาคริสต์เผยแพร่ไปทั่วโลกตะวันตกประมาณ 1,990 ปีที่แล้วข้อที่ 24 การพัฒนาคริสตศาสนาในจักรวรรดิโรมันในช่วงศตวรรษที่ 4นะครับจักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับยอมรับศาสนาคริสต์และทำให้คริสตศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ถูกต้องตามกฎหมายของจักรวรรดิโรมันในปี 313 คริสตศักราชครับก็ประมาณ 1,712 ปีที่แล้วข้อ 25 จักรพรรดิทิตัสนะครับประกาศชัยชนะหลังจากที่กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายใน 70 คริสตศักราชการประกาศนี้ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและศาสนาในภูมิภาคก็ประมาณ 1,955 ปีที่แล้วข้อที่ 26 การปฏิรูปศาสนาคริสต์ในยุคกลางครับการปฏิรูปของมาร์ตินลูเทอร์นะครับในปี 1517 นะครับทำให้เกิดการแตกแยกในคริสตศาสนาแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการปฏิรูปคริสตจักรในยุโรปนะครับก็ประมาณ 508 ปีที่แล้วที่เยอรมนีนะครับวีเทนเบิร์กข้อที่ 27 การตั้งคณะสงฆ์คาทอลิกในอเมริกาครับในศตวรรษที่ 16 นะครับคณะสงฆ์คาทอลิกเริ่มตั้งภารกิจในทวีปอเมริกาเพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์การเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับในทวีปอเมริกามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมแล้วก็สังคมในภูมิภาคประมาณ 500 ปีที่แล้วที่สำคัญก็เปรูอาร์เจนตินาเม็กซิโกแบบนี้ครับข้อที่ 28 การเผยของศาสนาอิสลามครับศาสนาอิสลามเริ่มต้นเมื่อท่านศาสดามูฮัมหมัดนะครับได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าในช่วงปี 610 คริสตศักราชเนาะการเปิดเผยนี้นำไปสู่การก่อตั้งศาสนาอิสลามและการขยายตัวในตะวันออกกลางแล้วก็อื่นๆประมาณ 1,415 ปีที่แล้วสถานที่สำคัญก็เมกะนะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียข้อที่ 29 การหลบหนีของคริสตชนนะครับจากกรุงเยรูซาเล็มเนาะในปี 70 นะครับหลังจากที่กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายโดยจักรพรรดิทิสตัสคนที่เป็นศาสนาคริสต์จำนวนมากได้หลบหนีไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับก็ส่งผลต่อการขยายศาสนาคริสต์ในหลายพื้นที่ของโลกเมื่อประมาณ 1,995 ปีที่แล้วข้อที่ 30 นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นการตั้งศาสนาจักรในอียิปต์ในช่วงศตวรรษที่ 1 นะครับอัครสาวกมาร์กเนาะได้ตั้งศาสนาจักรในเมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์การตั้งศาสนาจักรนี้มีอิทธิพลต่อการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในแอฟริกาแล้วก็ตะวันออกกลางเมื่อประมาณ 1,990 ปีที่แล้วนะครับสถานที่ก็คือที่อเล็กซานเดรียทีนี้จะมาพูดถึงที่เราเกริ่นกันตอนต้นนะครับว่าการสร้างโลกในพระคัมภีร์ซึ่งกล่าวว่าโลกถูกสร้างขึ้นใน 6 วันและมนุษย์ถูกสร้างขึ้นในวันที่ 6 นั้นเป็นหนึ่งในข้อที่มีการถกเถียงกันมากที่สุดในระหว่างผู้เชื่อในศาสนาและก็วิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับโดยเฉพาะการที่ระบุว่าโลกถูกสร้างขึ้นในระยะเวลา 6 วันนั้นมันถูกตั้งคำถามโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาด้านธรณีวิทยาและก็ดาราศาสตร์ด้วยอย่างแรกครับคำวิจารณ์ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกชัดๆอยู่แล้วนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าโลกมีอายุประมาณ 4.5 พันล้านปีอยู่แล้วโดยเกิดจากกระบวนการที่ยาวนานเช่นการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกการระเบิดของภูเขาไฟการพัฒนาอย่างช้าๆชีวิตของโลกอะไรแบบนี้การศึกษาทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโลกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นใน 6 วันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เป็นผลจากกระบวนการที่ยาวนานนับล้านปีโดยคำวิจารณ์ที่ชัดเจนจากนักวิทยาศาสตร์นะครับเช่นนักธรณีวิทยาก็ได้ครับที่เชื่อในแนวคิดการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆซึ่งอธิบายว่าโลกพัฒนาตามกระบวนการที่ใช้เวลานานในขณะที่นักดาราศาสตร์เชื่อว่าโลกเกิดจากการบีบอัดของก๊าซและฝุ่นในระบบสุริยะเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีที่แล้วแต่หลายคนที่เชื่อในพระคัมภีร์และเป็นนักวิทยาศาสตร์เช่นจอห์นเรนน็อกก็คือนักคณิตศาสตร์และเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงในด้านการสนับสนุนการตีความทางศาสนาว่าแกก็เชื่อว่าวันในพระคัมภีร์เนี่ยจริงๆอาจไม่ได้หมายถึงวันในปฏิทินที่มี24 ชั่วโมงถูกไหมจริงๆเป็นสิ่งที่มนุษย์หลังๆนี้ก็สร้างขึ้นมาถูกไหมครับแต่เป็นการใช้คำว่าวันนะครับที่สามารถหมายถึงช่วงเวลาหรือยุคสมัยที่ยาวนานได้การที่พูดแบบนี้สามารถนำหลักทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการอธิบายการเกิดของโลกและสิ่งมีชีวิตในกระบวนการที่ใช้เวลาหลายล้านปีได้ครับสรุปอีกครั้งนึงก็คือวันเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงวัน
วันที่แปลว่า24ชั่วโมงนะครับอีกส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อในพระคัมภีร์นะครับที่มองว่าเรื่องราวของการสร้างโลกใน6วันเนี่ยอาจเป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์หรือเปล่าบอกเล่าประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาการใช้6วันที่เป็นการสะท้อนถึงการที่พระเจ้ามีแผนการที่เรียบเรียงและมีระเบียบสำหรับการสร้างโลกและชีวิตก็ได้ครับในมุมมองนี้วันทั้ง6อาจไม่ได้หมายถึงการสร้างในระยะเวลาสั้นแต่เป็นการบอกถึงลำดับการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆเช่นการสร้างแสงและความมืดก่อนการแยกน้ำจากแผ่นดินหรือการสร้างมนุษย์ในวันสุดท้ายอะไรแบบนี้ครับยกตัวอย่างคนที่เชื่อในพระคัมภีร์แล้วก็วิทยาศาสตร์เห็นว่าไม่มีความขัดแย้งกันระหว่างการสร้างโลกใน6วันกับการอธิบายทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอายุของโลกและกระบวนการพัฒนาระยะยาวตัวอย่างเช่นฮิวลอสนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในพระคัมภีร์ก็บอกว่าการสร้างโลกตามคำสอนของพระคัมภีร์เนี่ยสามารถตรงตามหลักวิทยาศาสตร์ได้หากเราเข้าใจว่าวันเนี่ยในพระคัมภีร์หมายถึงช่วงเวลาที่ยาวนานเช่นยุคหรือช่วงเวลาทางธรณีวิทยาก็พูดง่ายๆว่าโลกและจักรวาลถูกสร้างขึ้นในลำดับที่ตรงตามคำสั่งในพระคัมภีร์เช่นการสร้างแสงวันแรกนะครับหมายถึงการเริ่มต้นของจักรวาลและก็การก่อตัวของดาวฤกษ์หรือระบบสุริยะในเวลาไม่น้อยกว่าแสนปีก็ได้ครับบางครั้งนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในพระคัมภีร์อธิบายว่าเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นการบอกประวัติศาสตร์ที่มีรายละเอียดที่ชัดเจนอย่างที่เราเข้าใจในปัจจุบันนะครับแต่เป็นการบอกเล่าความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพระเจ้าผู้สร้างและการกำหนดแผนชีวิตในโลกอะไรแบบนี้ครับความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างโลกอาจมีการปรับเปลี่ยนไปตามความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และก็การตีความที่เหมาะสมนักวิทยาศาสตร์บางคนที่เชื่อในพระคัมภีร์ยอมรับทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ลส์ ดาร์วินด้วยแต่เชื่อว่าเป็นพระเจ้านะครับที่ให้กำเนิดและควบคุมกระบวนการวิวัฒนาการนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชื่อในพระคัมภีร์บางคนเชื่อว่าโลกถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ยาวนานตามการของวิวัฒนาการที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดและควบคุมตั้งแต่แรกพัฒนาจากสิ่งที่มีชีวิตเซลล์เดียวจนถึงการปรากฏตัวของมนุษย์นั่นแหละครับก็เป็นข้อถกเถียงกันไปมานะครับอันนี้ต่อมาผมจะมาพูดถึงข้อความที่ถูกบันทึกเมื่อหลายพันปีก่อนข้อแรกรูปทรงของโลกพันธสัญญาเดิมนะครับอันนี้อยู่ในอิสยาห์บทที่40ข้อที่22ในนั้นเขียนไว้เลยพระองค์ประทับอยู่เหนือวงกลมของแผ่นดินโลกข้อเท็จจริงในปัจจุบันข้อความนี้เขียนเมื่อราว700ปีก่อนคริสตกาลซึ่งชี้ให้เห็นว่าโลกมีลักษณะเป็นทรงกลมแน่นอนนะครับในขณะที่หลายวัฒนธรรมยังเชื่อว่าโลกแบนอยู่จนกระทั่งการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ภายหลังเช่นกาลิเลโอในคริสตศตวรรษที่16-17ถูกไหมข้อที่2บ้างจำนวนดวงดาวอันนี้เขียนไว้ในพันธสัญญาเดิมเยเรมีบทที่32ข้อที่22จะไม่มีใครนับจำนวนดาวในท้องฟ้าได้อันนี้เขียนไว้ประมาณ600ปีก่อนคริสตกาลนะครับข้อเท็จจริงเป็นไงบ้างก็คือปัจจุบันมนุษย์ก่อนที่มนุษย์จะทราบว่าเอกภพมีจำนวนดวงดาวนับไม่ถ้วนเนี่ยนักดาราศาสตร์ในยุคใหม่เช่นเอ็ดวิน ฮัมเบิลยืนยันในศตวรรษที่20ว่ามีกาแล็กซีจำนวนมหาศาลเกินกว่าที่เราจะนับได้มาดูข้อ3บ้างนะครับจะพูดถึงพันธสัญญาเดิมหมดเลยนะวงจรน้ำนะครับปัญญาจารย์นะครับบทที่1ข้อที่7แม่น้ำทั้งปวงไหลไปสู่ทะเลแต่ทะเลก็ไม่เต็มข้อเท็จจริงเป็นไงบ้างครับคำอธิบายนี้เกี่ยวกับวงจรน้ำเขียนเมื่อประมาณ970ถึงย้อนกลับมาถึง930ปีก่อนคริสตกาลนะครับในปัจจุบันวิทยาศาสตร์ยังยืนยันถึงกระบวนการระเหยของน้ำการก่อตัวของเมฆและฝนที่หมุนเวียนกลับไปกลับมาก็คือจริงตามนั้นข้อที่4เรื่องสุขอนามัยและการแยกตัวนะครับอันนี้อยู่ในพันธสัญญาเดิมข้อพระคัมภีร์เลวีนิตินะครับบทที่13ข้อที่16คนที่เป็นโรคนั้นเนี่ยต้องอาศัยอยู่นอกค่ายครับถามว่าคำสอนนี้เขียนเมื่อ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลในยุคที่ยังไม่มีความรู้เรื่องเชื้อโรคและการป้องกันการแพร่กระจายของโรคเนี่ยซึ่งวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่ยืนยันว่าการกักตัวช่วยลดการเผยแพร่การระบาดของโรคในข้อที่พูดถึงเมื่อสักครู่ข้อ4นะครับเป็นคนที่เป็นโรคผิวหนังเนาะหรือที่อาจไปถึงโรคเรื้อนนะครับต้องอาศัยอยู่นอกค่ายเพื่อป้องกันการเผยแพร่กระจายของโรคสู่โรคอื่นซึ่งก็เป็นความจริงเนาะซึ่งในยุคนั้นไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเผยแพร่กระจายของเชื้อโรคแต่คำสอนนี้แสดงให้เห็นถึงหลักการที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการเผยแพร่ซึ่งในแง่วิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ยการแยกตัวหรือการกักตัวจริงๆเนี่ยถือเป็นวิธีการที่เหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพในการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่ติดต่อได้อย่างดีครับท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อข้อไหนบ้างและไม่เชื่อข้อไหนบ้างครับคอมเมนต์มาใครดูจบคอมเมนต์มาได้เลยครับพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่แน่นอนว่าท่านผู้ชมมีความรู้มากมายกว่าผมอยู่แล้วก็ติชมติเตียนแล้วก็บอกให้ปรับปรุงได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ